Okay, so we cover Matthew, Mark, and Luke. แล้วเราเรียนพระธรรมมัทธิวมาระโกลูกากันแล้วนะครับ Really, we should cover like Matthew in 1 year, and Mark in 1 year, and Luke in 1 year. จริงๆเราควรจะเรียนแบบมัทธิว1 ปีมาระโกปี1ลูกาปี1อย่างนี้นะฮะ But we're trying to get finished with the study of all the way through the Bible. แต่ว่าเนื่องจากเราพยายามจะเรียนให้จบทั้งเล่มนะฮะ And so now we come to my favorite gospel. ดังนั้นวันนี้เราจึงมาถึงพระกิตติคุณที่ผมชอบที่สุดนะครับ Even though there's another gospel with my name. ถึงแม้ว่าจะมีพระกิตติคุณหนึ่งที่ตั้งชื่อตามผมก็ตามทีนะฮะ This one, the Gospel of John. แต่ว่าพระกิตติคุณยอห์นเนี่ย And John is my middle name. เป็นชื่อที่กลางของผมนะชื่อยอห์นเนี่ย But I like this gospel one because when I became a Christian, ที่ผมชอบพระกิตติคุณยอห์นเพราะว่าอย่างแรกนะครับตอนที่ผมมาเป็นคริสเตียนเนี่ย this is the first book in the Bible that I read. นี่เป็นคัมภีร์เล่มแรกที่ผมได้อ่านเมื่อมาเป็นคริสเตียน And it led me to believe that the Bible is the truth. แล้วก็ทำให้ผมมาเชื่อว่าพระคัมภีร์เนี่ยเป็นจริง And that Jesus is the Son of God. และพระเยซูทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้า And I also like this book because I like the way that it is written. ผมชอบวิธีการเขียนของผู้เขียนด้วยนะครับ From the beginning to the end, it is like a action film. คือตั้งแต่ตอนเริ่มต้นจนจบเนี่ยเป็นเหมือนกับหนังแอคชั่นเลยนะ And the guy that's telling the whole story, John, แล้วยอห์นเนี่ยผู้ที่เป็นผู้เล่าเรื่องทั้งหมดเหล่านี้นะครับ he was very close to Jesus. เขาเป็นคนที่สนิทกับพระเยซูมาก So when you read this book, you feel like this is a first-hand account. ฉะนั้นเมื่อเราได้อ่านพระคัมภีร์เล่มนี้ก็จะรู้สึกว่าเป็นแบบเหมือนกับเห็นด้วยตาตัวเองเลยนะ Like if your best friend or your parents, สมมุติว่าเรามีเพื่อนสนิทสักคนหนึ่งหรือพ่อแม่ของเรานะ if they wrote a book about your life, แล้วก็เขาเขียนหนังสือเล่มหนึ่งเกี่ยวกับชีวิตของเรา I would probably believe the story they tell. ผมก็คงจะต้องเชื่อใช่ไหมว่าในเรื่องราวที่บันทึกไว้ในหนังสือเล่มนั้น So that's what we have here. We have one of his closest friends who was with him for 3.5 years. ฉะนั้นในเรื่องของพระกิตติคุณยอห์นเนี่ยจึงเป็นเพื่อนของพระเยซูที่เป็นคนสนิทของพระองค์ที่สุดคนหนึ่งเนี่ยได้เล่าเรื่องชีวิตของพระเยซู Telling his version of the story that Matthew, Mark, and Luke have told. ว่าในมุมมองสายตาคนที่เป็นเพื่อนสนิทพระเยซูพระองค์ได้ยอห์นเนี่ยได้เห็นถึงเรื่องชีวิตของพระเยซูเนี่ยในเรื่องราวเดียวกันกับมัทธิวมาระโกลูกาที่ได้เล่ามาแล้วเนี่ยในมุมมองที่แตกต่างกันยังไง And if you flip over to chapter 20, ฉะนั้นถ้าเกิดเราพลิกไปที่บทที่ 20 นะครับ verse 29 through 31, ในข้อที่ 29 ถึง 31 นะครับ we learn about why John wrote this book. เราก็จะรู้ว่าเราจะเป็นการบอกว่าทำไมยอห์นถึงเขียนเล่มนี้ขึ้นมา Let's read. 29 ถึง 31 ก็ในยอห์นบทที่ 21 นะครับ ข้อ 29 ถึง 31 บอกว่าพระเยซูตรัสกับเขาว่าเพราะท่านได้เห็นเราหรือท่านจึงเชื่อหรือผู้ที่ไม่เห็นเราแต่เชื่อก็เป็นสุขพระเยซูได้ทรงกระทำหมายสำคัญอื่นๆอีกหลายประการต่อหน้าสาวกเหล่านั้นซึ่งเป็นการ sorry wrong chapter Oh, it's okay. 20 ครับผมข้อที่ 29 ถึง 31 นะเมื่อกี้29 แล้ว 30 แล้ว 31 ต่อไปนะครับแต่การที่บันทึกเหตุการณ์เหล่านี้ไว้ก็เพื่อท่านทั้งหลายจะได้เชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าและเมื่อมีความเชื่อแล้วท่านก็จะมีชีวิตโดยพระนามของพระองค์ Okay, so the first part there, he's talking to people, his disciples, people that knew him and saw him. ก็ในส่วนข้อแรกเมื่อกี้ที่พูดถึงก็คือจะเป็นพระเยซูกำลังพูดกับคนที่เป็นสาวกของพระองค์ He says, "Blessed are you guys, you believe in me." ก็คือบอกว่าพระองค์บอกว่าขอให้ทุกคนมีความสุขนะเพราะว่าทุกคนเนี่ยแม้ไม่เห็นก็เชื่อ But he says, even more blessed are those who don't get to see him. แต่คือพระพรนี่เป็นยิ่งกว่าสำหรับคนนั้นที่ไม่เห็นพระองค์แล้วก็เชื่อนะ Who are those people? แล้วใครล่ะครับที่ไม่เห็นพระเยซูแล้วเชื่อ Those people are us, ก็คือเราทั้งหลายเนี่ย right? Like we didn't get to walk with him. None of us are 2018 years old. คือในห้องนี้ไม่มีใครมีโอกาสได้เดินกับพระเยซูเนาะเพราะว่าเราไม่มีใครอายุ 2,000 กว่าปีไม่มีนะ And then it talks about, John says, Jesus did all sorts of things. แล้วยอห์นก็บอกว่าพระเยซูจริงๆพระเยซูทำเรื่องหลายสิ่งหลายอย่างมากเลย I can't write all of it down. It would be bigger than the whole Bible. แล้วยอห์นบอกว่าถ้าเกิดเขียนทั้งหมดเนี่ยก็คงจะใหญ่กว่าพี่เล่มนี้ให้อ่านอีกนะ But what I have written down, แต่ว่าที่ได้เขียนไว้เนี่ย I did for the purpose, verse 31. ก็เขียนโดยมีวัตถุประสงค์นะซึ่งบันทึกไว้ในข้อที่ 31 นะ
that you might believe that He is the Messiah. ก็เพื่อท่านทั้งหลายจะได้เชื่อว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้า And that by believing you will have life in Him. และด้วยความเชื่อนั่นเองเราจะมีชีวิตโดยพระนามของพระองค์ So see, this is the very thing that happens to me personally. ฉะนั้นนี่จึงเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวของผมโดยตรงเลยนะครับ I read the Gospel of John as a non-Christian. ผมอ่านพระกิตติคุณยอห์นในเวลานั้นยังไม่เป็นคริสเตียนนะครับ And after reading the Gospel, แต่หลังจากได้อ่านพระกิตติคุณแล้ว I believe that Jesus is the Messiah. ผมมีความเชื่อว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดนะครับ And then I've begun to have life in His name. แล้วก็มีชีวิตโดยพระนาม And so this book, I think more than the other Gospels, ฉะนั้นก็หนังสือยอห์นนะก็ในแง่หนึงที่มันมากกว่าพระกิตติคุณเล่มอื่นๆนะครับ is a book that anybody in the world can pick up ก็เป็นหนังสือที่เหมือนกับใครก็ได้ที่สามารถหยิบมาอ่านได้เลย and read through แล้วเมื่ออ่านผ่านไปเนี่ย and be convinced about the person and the work of Jesus. ก็จะสามารถมีความเชื่อในสิ่งที่พระเยซูเป็นในผู้ที่พระเยซูเป็นแล้วในสิ่งที่พระองค์ทรงทำได้เลย To use like a legal term, because Ruud loves the law. ก็ในสมมติพูดเป็นภาษากฎหมายนะเพราะว่ารุดชอบกฎหมายนะฮะ This book it serves as a testimonial. ก็เป็นเหมือนกับหนังสือที่เป็นเหมือนกับพยานนะครับพยานหลักฐานนะครับ Everything that we read is testifying to who Jesus is. ซึ่งเป็นพยานที่ชี้ว่าพระเยซูเนี่ยเป็นผู้ใด And it does a great job of convincing แล้วก็ us. มันทำหน้าที่ได้อย่างดีมากเลยนะครับ Okay, so we're short on time. What we're going to do, again, it's my favorite book. ก็เนื่องจากเวลามันน้อยนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราจะทำด้วยกันเนื่องจากเป็นพระคัมภีร์ที่ผมชอบที่สุดด้วยนะฮะ In our Thursday night class, we've been moving through John for a แล้ while. วก็ในคืนวันพฤหัสเราก็เรียนพระคัมภีร์ยอห์นค่อยๆเรียนไปด้วยนะครับ It's hard to kind of pick one story มันยากมากเลยนะครับที่จะเลือกแค่เรื่องเดียวมา and say, well, this kind of is the essence of John's gospel. ก็จะว่ามันเป็นแบบเหมือนกับใจความสำคัญอะไรอย่างเงี้ยนะครับ But if I could pick one, maybe it would be chapter แต่ถ้า 4. เกิดผมต้องเลือกจริงๆก็น่าจะเป็นบทที่4ครับ And we're not going to be able to read all of the verses, ซึ่งเราอาจจะไม่ได้มีโอกาสอ่านทุกข้อนะครับ but it's the story of Jesus and the woman at the well. แต่ก็เป็นเรื่องที่บันทึกเกี่ยวกับพระเยซูคริสต์กับผู้หญิงคนหนึ่งที่บ่อน้ำนะครับ Okay, so Jesus, he comes to this well called Jacob's well. พระเยซูคริสต์ได้เดินทางไปที่บ่อน้ำหนึ่งที่เรียกว่าบ่อน้ำของยาโคบ And an interesting thing happens. Jesus is tired. แล้วก็มีเรื่องที่น่าสนใจเกิดขึ้นที่นั่นคือพระเยซูคริสต์เหนื่อย You realize, like, God, he gets tired. รู้ไหมครับพระเยซูคริสต์ก็เหนื่อยนะ He wants to rest. เขาพระองค์ก็อยากจะพักผ่อนนะ And so he sits down. พระเยซูก็เลยนั่งลงครับ And then the disciples, they run off to get some food. แล้วก็ในเวลานั้นสาวกก็ออกไปซื้อของกินนะ And then Jesus is going to meet this woman that comes to the well. แล้วก็พระเยซูก็เลยจะได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่งที่มาที่บ่อน้ำนั้น It's a famous well. Jacob is a famous ก็ man. เป็นบ่อน้ำที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะเพราะว่าเป็นยาโคบก็เป็นคนที่ดังด้วยนะ But it's interesting because at the time that she's coming to the well, แต่ในเวลานั้นที่ผู้หญิงคนนี้มาที่บ่อน้ำนะครับ she's coming when she knew other people would not be there. เธอเนี่ยมาที่บ่อน้ำในเวลาที่เธอรู้อยู่แล้วว่าจะไม่มีคนอื่นอยู่ที่บ่อน้ำ She didn't want people to be คือ there. พูดง่ายๆเธอไม่อยากให้มีคนอยู่ที่บ่อน้ำเวลานั้นนะ But the one person who was there แต่คนที่ไปปรากฏอยู่ตรงว่าอยู่ที่บ่อน้ำในเวลานั้นเนี่ย was the best person she could have encountered this day. ก็คือเป็นคนที่เธอแบบดีที่สุดเลยถ้าเธอจะพบคนได้คนหนึ่งนะคือพระเยซูนะ It was Jesus ก็ himself. คือพระเยซูเองเลย Let's read, John 3. ให้ย้อนกับ Was it 4? 7 through 9? ในข้อที่7ถึงข้อที่9นะครับยอห์นบทที่4นะครับข้อที่7ถึงข้อที่9บอกว่ามีหญิงชาวสมาเรียคนหนึ่งมาตักน้ำพระเยซูตรัสกับนางว่าขอน้ำให้เราดื่มบ้างขณะนั้นสาวกของพระองค์เข้าไปซื้ออาหารในเมืองหญิงชาวสมาเรียทูลพระองค์ว่าฉะไหนท่านผู้เป็นยิวจึงขอน้ำดื่มจากดิฉันผู้เป็นหญิงชาวสมาเรียเพราะพวกยิวไม่คบหาชาวสมาเรียเลย So this woman's from Samaria. ผู้หญิงคนนี้เป็นชาวสมาเรีย Can you think of like somebody that you really don't like? ลองจินตนาการนึกถึงคนหนึ่งที่เราไม่ชอบแบบมากๆเลย Or somebody that really doesn't like you? หรือคนสักคนหนึ่งที่เขาไม่ชอบเรามากๆก็ได้ครับ Yellow and red. เสื้อเหลืองเสื้อแดง In America we have Democrat, Republican. ก็ที่อเมริกาเรามีพรรคเดโมแครตกับพรรคริพับลิกันนะฮะ Blue and red. เป็นสีแดงกับสีน้ำเงิน They're always fighting, ทะเลาะกันประจำนะ saying mean things on Facebook. แล้วก็พูดจาแบบรุนแรงกันใน Facebook เลยนะ
Some of them, they really actually hate each other. แล้วก็บางคนนี่คือเขาเกลียดกันแบบเกลียดจริงๆเลยนะ And they get in actual fights, แล้วก็ชกกันด้วยนะ lawsuits. แล้วก็มีการฟ้องคดีกัน Just very bad. แย่มาก Samaritan and Jew, they absolutely hate each other. คนสมาเรียกับคนยิวเนี่ยก็แบบนั้นคือเกลียดกันมากนะ The Samaritans are partially Jewish. คือคนสมาเรียเนี่ยเขาเป็นเหมือนกับลูกครึ่งยิวนะ They're the Jewish people that have married other races. ก็คือเป็นคนยิวที่ไปแต่งงานกับชนชาติอื่นๆนั่นแหละ And so, much like I think in your country, in my country, some people they will get picked on for that. แล้วก็เหมือนกับวัฒนธรรมของคุณก็อาจจะมีเหมือนในวัฒนธรรมผมก็คือว่าถ้าเกิดเป็นลูกครึ่งเนี่ยอาจจะถูกล้อบ้างเลย If I am half Thai and half Cambodian, อย่างเช่นถ้าเป็นผมเป็นลูกครึ่งไทยลูกครึ่งเขมรเนี่ย or half American and half Mexican, หรือลูกครึ่งอเมริกันเม็กซิกันอย่างเงี้ย right? Sometimes it's a hard life. บางครั้งก็ดำเนินชีวิตยากนะ So that's what she is. ฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่ผู้หญิงคนนี้เขาเป็นนะ And so she cannot believe that this Jewish man will talk to her and ask her for water. เธอจึงแบบตะลึงมากแบบไม่อยากจะเชื่อเวลาที่มีผู้ชายยิวคนหนึ่งเนี่ยมาพูดกับเธอนะแล้วแถมขอเธอดื่มน้ำด้วย He doesn't have his own cup. คือพระเยซูเองก็ไม่มีแก้วของตัวเองด้วยนะ That means he's going to drink out of a Samaritan woman's cup. แล้วก็หมายถึงฉะนั้นมันหมายถึงว่าพระเยซูต้องดื่มน้ำจากแก้วเดียวกับเธอซึ่งเป็นผู้หญิงชาวสมาเรีย Are there people in your life you would never want to drink out of their มี cup? ใครในชีวิตเราไหมครับเราจะไม่ยอมดื่มน้ำแก้วเดียวกับเขาเลยใช่ไหม So it's a weird encounter. คือมันเป็นประสบการณ์ที่ประหลาดมากนะพูดถึง And she thinks this is very strange that he's doing this. แล้วเธอผู้หญิงคนนี้ก็คิดว่าสิ่งที่พระเยซูกำลังทำเนี่ยมันประหลาดสุดๆเลย But look what he says, verse 10. แต่ลองดูนะพระเยซูตอบว่าไงนะครับพระเยซูตรัสตอบนางว่าถ้าเจ้าได้รู้จักของที่พระเจ้าประทานและรู้จักผู้ที่พูดกับเจ้าว่าขอน้ำให้เราดื่มบ้างเจ้าคงจะได้ขอจากท่านผู้นั้นและท่านผู้นั้นก็คงจะให้น้ำดำรงชีวิตแก่เจ้า If you knew who I was, you'd be asking me for some พ water. ระเยซูบอกว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดคุณรู้จักว่าเราเป็นใครนะเจ้าแหละต้องมาเป็นคนขอน้ำจากดื่มน้ำจากเรา And I could give you living water. แล้วเราจะสามารถให้น้ำดำรงชีวิตแก่เจ้าด้วย Now, throughout the Gospel of John, คือในพระคัมภีร์ยอห์นทั้งเล่มเลยนะฮะ you go home and you read more of this Gospel, or you're doing some devotional, reading John. คือถ้าเกิดเรากลับไปบ้านไปอ่านพระคัมภีร์เฝ้าเดี่ยวหรือศึกษาพระคัมภีร์ยอห์นเองเนี่ย Always remember the people that are talking to Jesus, เราต้องจำไว้เสมอนะครับว่าทุกครั้งที่มีคนคุยกับพระเยซูเนี่ย that are physically minded, not heavenly minded. คนเหล่านี้ที่คุยกับพระเยซูทุกคนเนี่ยความคิดเขามีแต่เนื้อหนังทั้งนั้นเลย She's thinking about water that comes in the well. คือเธอผู้หญิงเนี่ยมองแค่คิดถึงแต่น้ำที่อยู่ในบ่อที่มาจากบ่ออย่างเดียว Jesus is talking about a different kind of water. แต่พระเยซูไม่ได้พูดถึงน้ำนี่คือน้ำคนละประเภทนะที่พระเยซูกำลังพูดถึง It's a metaphor. มันเป็นคำเหมือนกับคำเปรียบเทียบ Spiritual water that is eternal life. ก็คือน้ำฝ่ายวิญญาณนั่นก็คือชีวิตนิรันดร์นั่นเอง Water that you can drink and never be thirsty again. น้ำที่จะสามารถดื่มแล้วก็ไม่กระหายอีกเลย Which means you're not thirsty because you're satisfied. ที่ไม่กระหายอีกเลยเนี่ยก็เพราะว่าเราได้รับการเติมเต็มแล้วนั่นเอง Right? If I eat 2 cheeseburgers สมมติว่าผมกินชีสเบอร์เกอร์ไป2 อัน and I drink 3 chocolate milkshake, แล้วผมกินมิลค์เชคช็อกโกแลตอีก3 แก้ว and Don says, "Hey, do you want a hot dog?" แล้วพี่ต้นก็มาบอกว่าอยากกินฮอทดอกอีกไหม I say no. ผมก็จะตอบว่าไม่นะครับ Im lao, I'm satisfied. คือเต็มอิ่มแล้วเต็มแล้วนะ That's what he's offering, satisfaction. นั่นก็คือสิ่งที่พระเยซูคริสต์มานำเสนอนะนั่นก็คือการเติมเต็มนั่นเองนะ A state of your soul มันเป็นสถานะฝ่ายวิญญาณนะครับ that your soul will never hunger and thirst ที่ again. จิตวิญญาณของเราเนี่ยจะไม่ต้องหิวกระหายต้องการสิ่งใดอีก Because you will be filled with the love and the joy and the peace of เพราะ God. เราจะถูกเติมเต็มด้วยความรักความชื่นชมยินดีและสันติสุขของพระเจ้านั่นเอง Okay, so let's keep going. Look at verse 11. ลองดูต่อไปในข้อที่ 11 นะครับ พระเยซูตรัสตอบว่าทุกคนที่ดื่มน้ำนี้จะกระหายอีก What should 11 ใช่ไหมนางทูลว่าท่านเจ้าค่ะท่านไม่มีถังตักและบ่อน้ำนี้ก็ลึกท่านจะได้น้ำลงชีวิตนี้มาจากไหน So she's still thinking about physical water? เห็นไหมครับว่าผู้หญิงคนนี้ก็ยังคิดถึงเรื่องแต่น้ำที่อยู่ในบ่อคือน้ำเป็นเนื้อหนังอยู่นะ And she's basically laughing at him. แล้วก็เหมือนกับพูดไปว่าคงขำพระเยซูไปด้วยนะ Like, you don't have anything to get water with. คงจะแบบประมาณว่าเฮ้ยคงยังไม่มีขันหรือไม่มีอะไรจะมาตักเลยอ่ะ I'm the one who brought buckets. ฉันมีทั้งถังมีถังเนี่ย Where are you going to get this water? คงจะไปเอาน้ำมาจากไหน
I've got to skip a part. Let's read 12 to 14. ก็ขออ่าน 12-14 เลยนะครับเช้านี้นะครับท่านเป็นใหญ่กว่ายาโคบพระบุรุษของเราผู้ได้ให้บ่อน้ำนี้แก่เราหรือและยาโคบเองก็ได้ดื่มจากบ่อน้ำนี้รวมทั้งบุตรและฝูงสัตว์ของท่านด้วยพระเยซูตรัสตอบว่าทุกคนที่ดื่มน้ำนี้จะกระหายอีกแต่ผู้ที่ดื่มน้ำซึ่งเราจะให้แก่เขานั้นจะไม่กระหายอีกเลยน้ำซึ่งเราจะให้เขานั้นจะบังเกิดเป็นบ่อน้ำพุในตัวเขารุ่งขึ้นถึงชีวิตนิรันดร์ So now he is speaking to her very plainly, แล้วตอนนี้พระเยซูก็อธิบายให้เธอพูดกับเธออย่างชัดเจนเลย trying to tell her, you're thinking only of the physical คือ water. พระองค์เราจะบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเธอแต่เรื่องน้ำที่เป็นฝ่ายเนื้อหนังนะ I'm talking about something much greater than that. พระองค์กำลังพูดถึงสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นมากนะ And again, this is a metaphor for the gospel. และอีกครั้งหนึงนะครับนี่เป็นคำเปรียบเทียบที่พระเยซูใช้เพื่อสื่อถึงข่าวดีนั่นเองข่าวประเสริฐ So she looks back at him. ฉะนั้นผู้หญิงคนนี้จึงมองไปที่พระเยซูเนี่ย She says, give me this water. แล้วเธอก็อยากได้น้ำนี้ไงบอกว่าเอาน้ำนี้มาให้หน่อย And then I won't have to come to this well anymore. เพื่อที่ฉันจะไม่ต้องมาที่บ่อน้ำนี้อีก And she doesn't want to come to the well. Why? แล้วทำไมถึงผู้หญิงคนนี้เขาถึงไม่อยากมาบ่อน้ำบ่อยๆครับ We find out later on in the story. เราก็จะได้เรียนรู้ต่อไปว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมเขาถึงเป็นอย่างนั้น Jesus tells her everything that she's ever done. แล้วพระเยซูคือพระเยซูจะบอกว่าเธอเคยทำอะไรมาบ้างในอดีต He tells her how many husbands she's already had and how she's living with a new man now. แล้วก็คือพระเยซูก็บอกว่าเนี่ยที่ผ่านมาเธอมีสามีมากี่คนแล้วและที่สำคัญในคนที่อยู่ด้วยตอนนี้ก็ที่เป็นสามีของเธอเนี่ย Do you guys know like the girl that you went to high school with พี่น้องรู้จักสมมติมีเพื่อนผู้หญิงที่เคยไปเรียนมัธยมด้วยกันมีไหม or you went to หรือ college ไปเรียนมหาลัยแล้วมีเพื่อนผู้หญิงไหม and she liked to date a lot? แล้วก็ชอบเดทเยอะๆอะชอบมีไปพบคนคนนี้เยอะๆอะ Right? So this woman, she liked to date a lot ฉะนั้นผู้หญิงคนนี้ก็แบบนั้นนะครับคือเขาชอบควงหลายๆคนนะ and the whole town knew it แล้วก็ทั้งเมืองรู้เลยนะ and she was ashamed about it. ก็เธออายนะ And she was always finding her purpose and her worth คือเธอเนี่ยมักจะไปแสวงหาคุณค่าของตัวเธอเนี่ย in the arms of men ภายในอ้อมแขนของผู้ชาย and relationships with men, ในความสัมพันธ์กับผู้ชายเท่านั้น and it had never satisfied. แต่แล้วไม่มีความสัมพันธ์ใดเลยที่เคยเติมเต็มเธอได้นะ But that's why she doesn't want to come to the well when other people are there, ก็นั่นเป็นสาเหตุที่เธอไม่อยากจะมาที่บ่อน้ำบ่อยๆนะ because they will gossip about เพราะว่า her. ถ้าเกิดมีคนอยู่ที่นั่นคนก็จะนินทาเธอใช่ไหม They're not nice. ก็คือคนเขาไม่ได้ใจดีนะฮะ So she would love to avoid these people, ฉะนั้นถ้าเป็นไม่ได้เธออยากจะหลบหลีกคนเหล่านี้นะ to drink his magical water, แล้วก็ดื่มน้ำที่เป็นน้ำพิเศษของพระเยซูดีกว่า and never go back to that จะได้ well. ไม่ต้องมาตักน้ำอีกไง So what she really wants to avoid is judgment, จริงๆแล้วสิ่งที่เธอพยายามหลบหลีกก็คือการตัดสินใช่ไหมครับ criticism, ก็คือคำที่คนจะมาวิจารณ์เธอ and guilt. แล้วก็ความรู้สึกผิดของเธอเองนั่นแหละ And so what she really needs ฉะนั้นสิ่งที่เธอต้องการจริง ๆ แล้วนะครับ is not to avoid the well. จริงๆแล้วไม่ใช่การที่จะต้องหลบหลีกบ่อน้ำนี้นะ She needs grace. เธอต้องการพระคุณ She needs somebody to love her, เธอต้องการบางคนที่จะรักเธอ to forgive her, ที่จะอภัยให้เธอ to not condemn แล้ว her. ก็ไม่โทษเธอ And that's who she meets in Jesus. และนั่นคือคนที่เธอได้พบในพระเยซู So she's not getting it, and Jesus says in 16 through 18. แล้วก็คือตอนนั้นคุยถึงตรงนี้เธอก็ยังไม่เข้าใจอีกนะพระเยซูก็เลยพูดต่อในข้อ 16 ถึง 18 นะครับพระเยซูตรัสกับนางว่าไปเรียกผัวของเจ้ามานี่เถิดนางทูลพระองค์ว่าดิฉันไม่มีผัวค่ะพระเยซูตรัสกับนางว่าเจ้าพูดถูกแล้วว่าผัวไม่มีเพราะเจ้าได้มีผัว5 คนแล้วและคนที่เจ้ามีอยู่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ใช่ผัวของเจ้าเรื่องนี้เจ้าพูดจริง And he's not saying these things to destroy her. และสิ่งที่พระเยซูได้พูดเนี่ยพระองค์ไม่ได้มีเจตนาจะทำร้ายเธอนะครับ He's not saying these things in a condemning tone. เธอไม่ได้พระเยซูไม่ได้มีเจตนาจะตัดสินเธอนะครับ He's just showing her he knows why she doesn't want to come to the well. พระเยซูไม่กำลังจะบอกให้เธอเข้าใจว่าจริงๆพระองค์รู้นะว่าทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงมาที่บ่อน้ำเวลา And then she says, 19 and 20. แล้วก็ในข้อที่ 19-20 นะครับนางทูลพระองค์ว่าท่านเจ้าคะดิฉันเห็นจริงแล้วว่าท่านเป็นผู้เผยพระวจนะบรรพบุรุษของพวกเรานมัสการที่ภูเขานี้แต่พวกท่านว่าตำบลที่ควรนมัสการนั้นคือเยรูซาเล็ม So I don't think she likes where the conversation is headed. พูดง่ายก็คือว่าเธอเริ่มรู้สึกอึดอัดแล้วว่าประเด็นที่พระเยซูกำลังจะไปถึงตอนนี้ And I think she's trying to change the subject a little bit. เธอก็เลยพยายามจะเปลี่ยนประเด็นนิดหน่อยนะตรงนี้ She starts talking about, who worships where. มันเริ่มมาคุยเรื่องศาสนาศาสตร์ดีกว่าว่าต้องไปนมัสการตรงไหนอะไรยังไงอะไรอย่างนี้นะ
And Jesus is part of the Jewish people. แล้วก็พระเยซูเนี่ยเป็นคนยิวนะฮะ And you know, they said, well, we should worship in Jerusalem. แล้วก็คือปกติคนยิวเนี่ยเขาบอกว่าต้องนมัสการในเยรูซาเล็มนะ But the Samaritan people said, no, we should worship here. แต่ว่าคนสมาเรียก็จะบอกว่าไม่เราจะต้องนมัสการที่ภูเขา So she's hoping to have some debate about เธอ this. ก็คงคิดว่าตอนนี้แหละกะว่าได้เถียงกับพระเยซูได้ละ But he doesn't fall for it. แต่พระเยซูก็ไม่หลงกลนะครับผม He comes back to what he was talking about. พระเยซูก็กลับมายังประเด็นของพระองค์ตั้งแต่ต้นของพระองค์อีกเหมือนเดิม Verse 21 to ใน 24. ข้อที่21ถึง24เลยคราวนี้นะพระเยซูตรัสกับนางว่าหญิงเอ๋ยเชื่อเราเถิดคงมีวันหนึ่งที่พวกเจ้าจะไม่ได้ไหว้นมัสการพระบิดาเฉพาะที่ภูเขานี้หรือที่เยรูซาเล็มซึ่งเจ้านมัสการนั้นเจ้าไม่รู้จักซึ่งพวกเรานมัสการเรารู้จักเพราะความรอดนั้นมาจากพวกยิวแต่วาระนั้นใกล้เข้ามาแล้วและบัดนี้ก็ถึงแล้วคือเมื่อผู้ที่นมัสการอย่างถูกต้องจะนมัสการพระบิดาด้วยจิตวิญญาณและความจริงเพราะว่าพระบิดาทรงแสวงหาคนเช่นนั้นนมัสการพระองค์พระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณและผู้ที่นมัสการพระองค์ต้องนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริง Okay, so what's Jesus saying? พระเยซูกำลังพูดว่าอะไรครับ It doesn't matter if it's that temple or this temple. คือพระองค์กำลังบอกมันไม่สำคัญนะไปนมัสการในพระวิหารหรือบนภูเขานี้ It could be Tairomprakhun. It could be another Bible-believing church. คือจะเป็นคริสตจักรท่านพระคุณหรือคริสตจักรอะไรก็ตามที่ยึดในพระคัมภีร์เนี่ย It could be up on the mountain or down by the river. คืออยากจะไปบนภูเขาอยากจะไปข้างแม่น้ำก็แล้วแต่ At the university, at your house. อยู่ที่บ้านหรืออยู่ที่มหาลัย It doesn't matter คือมันไม่ใช่สถานสำคัญ because we don't worship based on some location. เพราะการนมัสการที่แท้จริงมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับสถานที่ครับ We worship wherever we are, คือเรานมัสการทุกที่ต่างหากที่เราอยู่ and we do it with the right spirit, แต่เราต้องนมัสการพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณ and we do it seeking the truth, แล้วก็ด้วยการแสวงหาความจริง right? And a part of this is, I think, pointing to the Holy Spirit, แล้วก็พระเยซูกำลังชี้ไปที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยนะครับ the thing that will unite all believers. ก็คือสิ่งที่จะเชื่อมผู้เชื่อทุกคนเข้าด้วยกันนั่นเอง And the Holy Spirit helps us to know and grow in the truth. แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเนี่ยจะช่วยให้เราที่จะรู้ความจริงและเติบโตขึ้นในความจริงด้วย All right, let's just read lastly 25 and สุด 26. ท้ายนะครับ 25 ถึง 26 นะครับ นางทูลพระองค์ว่าดิฉันทราบว่าพระเมสสิยาที่เรียกว่าพระคริสต์จะเสด็จมา เมื่อพระองค์เสด็จมาพระองค์จะทรงชี้แจงทุกสิ่งแก่เราพระเยซูตรัสกับนางว่าเราที่พูดกับเจ้าคือท่านผู้นั้น So here's a woman that believed in the coming of the Messiah. คือจริงๆผู้หญิงคนนี้เขาเชื่อนะว่าพระเมสสิยาจะเสด็จมา She was looking forward to it แล้วเธอรอคอยด้วยอยากให้พระเมสสิยามาสักที because Jewish people didn't like her. เพราะว่าคนยิวเนี่ยไม่ชอบเธอนะ The other people in her village didn't like คน her. ในหมู่บ้านเธอยังไม่ชอบเธอ Nobody liked her. ก็ไม่มีใครรักเธอเลยนะ And she just wanted to find some love and acceptance. และเธอต้องการเพียงแค่บางคนที่จะมายอมรับเธอและรักเธอบ้าง And she knew that the Messiah would be the one person that would forgive her. และเธอรู้เลยว่าพระเมสสิยาเนี่ยเป็นคนนั้นแหละที่จะมายกโทษให้เธอได้ He would be the one person that would not hold her sin against her. จะเป็นคนนั้นแหละที่จะไม่เอาความบาปของเธอมาถือไว้ต่อหน้าใส่หน้าเธอ He would offer freedom, แล้วก็จะมาให้เสรีภาพ the promise of a new life, แล้วก็สัญญาว่าจะให้ชีวิตใหม่ the promise of dignity. แล้วก็คำสัญญาที่จะให้ศักดิ์ศรีแก่เธออีกครั้ง And then he says, I'm here. แล้วพระเยซูก็บอกว่านั่นแหละคือคนนั้น That has to be a big surprise, right? ผู้หญิงคนนั้นคงจะเซอร์ไพรส์มากเลย So eventually the story ends with she will go back to her village. ก็สุดท้ายนะครับเรื่องนี้จะจบลงก็คือว่าผู้หญิงคนนี้ก็กลับไปที่หมู่บ้านเธอ She tells everybody about what แล้วก็ happened. เธอก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับเธอให้คนในหมู่บ้านฟัง They have to hear it for themselves. บอกว่าเฮ้ยนี่ต้องไปฟังเองดีกว่าอะไรประมาณนี้ And then when they encounter Jesus, they beg him, stay in our village. แล้วเมื่อคนเหล่านั้นได้เจอพระเยซูเองนะคนเหล่านั้นก็แบบว่าผมคงจะพาอยู่ต่อที่หมู่บ้านนี้หน่อย And he does. He stays there for a few แล้ว days. พระเยซูก็อยู่นะหลายวันอยู่นะที่นั่น And then that whole village ends up believing in แล้ว him. บอกว่าทั้งหมู่บ้านเลยนะก็นั่นมาเชื่อพระเยซู So the beauty of this story ความสวยงามของเรื่องนี้นะครับ and the way that it captures the essence of the gospel ก็คือมันพูดถึงใจความสาระสำคัญของพระคิดคุณเลยครับ is that it tells us there's nobody that's outside of God's love. คือไม่มีใครที่อยู่นอกเหนือความรักของพระเจ้า There's nobody that cannot be saved by His ไม่มี grace. ใครก็ตามไม่มีใครเลยที่พระคุณของพระเจ้าจะช่วยให้รอดไม่ได้ And if Jesus comes to you, และถ้าพระเยซูคริสต์มาหาเรา
And he's not coming to us like this, แล้วก็คือพระองค์ไม่มาแบบเดินมาในห้องนี้แบบนี้นะฮะ but he's coming to us through his แต่ word, พระองค์มาหาเราทางพระวิญญาณทางพระคัมภีร์นะ through his people, the church, ผ่านคนของพระองค์ในคริสตจักรของพระเจ้า through some other experience. แล้วก็ผ่านประสบการณ์อื่นๆในชีวิตของเรา If he comes, we must receive him. เมื่อพระองค์มาหาเราเนี่ยเราต้องต้อนรับพระองค์ We must respond to his invitation ก็คือเราต้องตอบสนองต่อคำเชิญชวนของพระองค์ to drink of this new water ที่จะดื่มน้ำจากแหล่งน้ำใหม่นี้ and to remain in this new water. และยังคงยึดและดำเนินอยู่ในแหล่งน้ำนี้ด้วยนะ To not go back and want that other water ก็คือ again. ไม่กลับไปหาน้ำเดิมอีก To be satisfied. แต่ได้รับการเติมเต็ม To be content in Christ. แล้วก็รู้สึกพึงพอใจในพระเยซู So I would encourage you. ผมจึงอยากจะหนุนใจนะครับ I think all of us in here were Christians. ผมคิดว่าเราทุกคนในห้องนี้เรียกตัวเองว่าเป็นคริสเตียนนะ So we don't need the aspect of the story that says, "Oh, I can be saved too." คือเราคงไม่ต้องในแง่ที่บอกว่าเราจะต้องต้อนรับพระเยซูเพื่อจะรอดเนี่ยเราไม่ต้องเรียนตรงนั้นแล้วเนาะ But we do need to look around at the people around us แต่เราต้องไปมองถึงคนที่อยู่รอบๆในชีวิตของเรา and not give up on them แล้วก็อยากยอมแพ้นะ and not think that there is no hope for them อย่าคิดว่าคนเหล่านั้นเขาไม่มีหวังนะ and understand sometimes, like Jesus, we have to speak truth in love. และเราต้องเรียนรู้ที่จะบางครั้งเหมือนพระเยซูนะที่จะพูดความจริงด้วยใจรัก Sometimes we have to have a difficult บาง conversation. ครั้งต้องพูดบทสนทนาที่ยากๆให้กับเขา But who knows, maybe at the end of the แต่ conversation, ใครจะไปรู้ครับตอนท้ายบทสนทนาใช่ไหม their whole village will come to Christ. ทั้งหมู่บ้านอาจจะไม่รู้จักพระเยซูก็ได้ Amen. Let's pray. อธิษฐานด้วยกันครับ Father, พระบิดาเจ้า we thank you for your word. เราขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ Thank you for what we learned this morning เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งที่เราเรียนรู้ในเช้านี้ and this afternoon. แล้วก็บ่ายนี้ด้วย It is so great มันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มาก to now live in a nation. ที่ได้อยู่ในชนชาตินี้ The nation might not be for the gospel, ที่ชนชาตินี้อาจจะไม่ได้เชื่อในพระกิตติคุณ but it allows the gospel to flourish. แต่ก็ยังอนุญาตให้พระกิตติคุณของพระเจ้าเนี่ยประกาศได้ It allows us to come together as your church, ที่ยังอนุญาตให้เราทั้งหลายมารวมกันที่นี่ในฐานะคริสตจักรของพระเจ้า to grow deeper in your word. แล้วก็เติบโตขึ้นอย่างลึกซึ้งในพระวจนะของพระ So เจ้า I thank you for the freedom that we have in this เราจึง country ขอบคุณพระเจ้าสำหรับอิสรภาพในประเทศนี้ to know you and grow in you. ที่จะรู้จักพระเจ้าและเติบโตขึ้นในพระองค์ I pray that you would put Samaritan women in our lives แต่พระบิดาเจ้าเราอธิษฐานขอต่อพระองค์ที่พระองค์จะทรงใส่ผู้หญิงชาวสมาเรียเนี่ยให้อยู่ในรอบๆตัวของเรา and help us to have the courage ที่เราจะมีความกล้า and the humility และความถ่อมใจ to speak truth in love, ที่จะสามารถพูดความจริงด้วยใจรัก to talk to them about who you are แล้วก็บอกเขาว่าพระองค์เป็นผู้ใด and how you can satisfy. และว่าพระองค์สามารถเติมเต็มชีวิตของเขาได้อย่างไร And when you satisfy, และเมื่อพระองค์ทรงเติมเต็มใจของเขา you do it completely. พระองค์เติมเต็มอย่างครบบริบูรณ์ Help us all to remain completely satisfied ขอช่วยให้เราที่จะยังดำเนินชีวิตอยู่อย่างเติมเต็ม in your love and your grace. ในความรักและพระคุณของพระองค์ We pray in Jesus' name. อธิษฐานร่วมกันในพระนามพระคริสต์เจ้า Amen. ใจพรค Good รับ job, Bangkok.